ซิลิเกตแล้วนะ แล้วเราก็จะมากะตรงกลางตรงนี้เดี๋ยวจับเลยทำได้เลยนะนี่จับงี้นี่ก็ยามาอัดโอเคแค่นี้เราเสร็จแล้วเราจะไปหยอดสีกันเลยนะเดี๋ยวเอากระมังลูกเก่งมาก่อนดูนี่เอาสีมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บตัวนี้ฟ้าอันนี้เอาสีพาสเทลนะเนี่ยกลับมาอีกข้างหนึ่งทำงานแล้วต้องทำอย่างมีความสุขนะถ้าใจไม่รักมันออกงานออกมาไม่สวยนะทำสีอ่อนก่อนก็ห่อสีอ่อนเก็บไปก่อนโอเคหาถุงมาใส่ก่อนเก็บสีอ่อนทีนี้เราก็มาทำสีเข้ม
นี่ทำไปเลย อันนี้สีอะไรเอ่ย สีกรมท่าใครอยากได้สีดำก็ใส่สีดำนะ แต่คนทำชอบกรมท่าถ้าไม่กลัวเปลืองสีนะละลายใส่กระป๋องแล้วจุ่มลงไปเลยจบแล้วใส่ถุงทั่วเด็ดเอาย่าง นะ เ
ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ